Men in Blank สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men in Blank รายการที่จะมึงโยนเร็วเนี่ยเอาใหม่ Men in Blank รายการที่จะอุดช่องว่างในหัวของผู้ชาย และทำให้เราชายหญิงเข้าใจกันมากขึ้น นี่ เนี่ยอันเนี้ยล็อกเดิม คือจริงๆอ่ะหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเราใส่ชุดเดิม คือเราดีลกับสไตลิสต์ไว้แต่จริงๆเราถ่ายแยกอาทิตย์กันนะ คือคนอาจจะคิดว่าเรามาแล้วก็แบบถ่ายทีเดียวเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ เราถ่ายแยกแต่ว่าด้วยชุดด้วยอะไรเงี้ยเราทำสัญญากับทางเสื้อผ้าไว้ อันนี้คู่แข่งของหมูอาซาว่า อะไร หมาอาซาวู แมว แมวด้วยอันเนี้ยกลับมาที่โจทย์ของเราในสัปดาห์นี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ระดับชาติ ประเด็นในวันนี้มีอยู่ว่า ถ้าสมมุติว่าคุณผู้หญิงรู้สึกถึงพิรุธแปลกๆ แล้วขอเช็คโทรศัพท์แฟน แต่เจ้าแฟนหนุ่มตัวดีเนี่ยดันโวยวายเล่นใหญ่เล่นโตกลับมา อยากจะรู้ว่าถ้าเจอแบบเนี้ยคุณจะคิดยังไงกัน แต่พี่ว่านะรักกันน่ะต้องเชื่อใจกัน อย่าไปเช็คเลยโทรศัพท์อะเนาะ จริงๆ พี่ต้นฟิลประมาณไหนสมมติเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ จะได้เข้าใจกัน แต่ไม่ใช่ผมทำนะหมายถึงว่าอันเนี้ยทำ ยกตัวอย่าง ทำให้ ยกตัวอย่าง เออย กตัวอย่างเขาไม่มีใครคิดหรอกเขาจะคิดตอนที่มึงพูดเมื่อกี้ อะไร ขอดูหน่อยดิ งานแล้วมันต้องรีบปิดเป็นงานทำไมต้องรีบปิดฮะ ทำไมไม่เชื่อใจกันเหรออาจจะดูก็ดูอาจจะดูก็ดูไปเลยอ่ะ ไหนจะดูก็ดูแล้วไม่ให้ดูอ่ะ มันมีประโยชน์อะไรวะอ่ะดูไปดูไป ก็คือมึงก็ไม่ให้ดูอะแหละ เดี๋ยวเขาไม่สบายใจ อย่างนั้นก็ได้อยากได้ว่าไงก็ได้ก็ดูดีดูดีเหมือนกันเมื่อก่อนเราไม่ชอบให้ใครดูมือถือ เหมือนแฟนเริ่มสงสัยเขาบอกว่าขอดูมือถือหน่อยทำไมไม่ไว้ใจกันวะถ้าอยากดูก็ดู แต่บอกเลยว่าไม่ชอบให้ยุ่งเรื่องส่วนตัวอันนี้เรื่องส่วนตัวเราไม่อยากให้ยุ่ง แต่ถ้าอยากดูก็ดู ตอนยืดเนี่ยหน้านิ่งไหมเทคนิคคือหน้านิ่งไหมแต่ใจเป็นเต็มเครื่องย้ำอีกทีว่าเต็มเครื่อง เอาไปเลยเราก็มองไม่ดูก็ได้ไม่ดูก็ไม่ดู เอ้าแล้วพี่ต้นวัดขนาดนั้นอ่ะแล้วถ้าสมมติเขาดูอ่ะ เราก็จะดึงออกไป ไม่ไว้ใจกันเหรอวะดูเครื่องใหม่ตอนนี้ไม่มีแล้วอย่าตัดคำว่าเมื่อก่อนกูออกนะ ไปออนแล้วตัดเมื่อก่อนกูออกกูตายนะทุกวันนี้ไม่ซีเรียสแล้วที่เขาจะดูมือถือ บางคนเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เนี่ยวันนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าผู้หญิงคิดยังไงกับการที่แฟนให้ดูหรือไม่ให้ดูมือถือเราอยากรู้ความคิดของผู้หญิง ไปถามเขากัน ป่ะ เริ่มที่คุณสไปร์ดูดุกว่าใครเลยนะคนเนี้ยถ้าแฟนหนุ่มของเธอเล่นใหญ่กลับมาแบบที่ว่าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกันนะว่าเขาไม่เช็คกันตั้งแต่แรกวะ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้กับชีวิตพี่สบายไหม ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนเช็คเหรอ เฮ้ยอันนี้พีคตอนแรกผมคิดว่าจะ ไม่เราแล้วแต่คน แต่หลังๆอ่ะเรามีบทเรียนประสบการณ์สอนให้เรารู้ว่าเราต้องเช็ค น้องผักไผ่ที่ดูภายนอกเหมือนจะเป็นฝ่ายโดนเช็คโทรศัพท์ซะเอง ไม่รู้ว่าน้องจะมีประสบการณ์อะไรแบบนี้มาเล่าให้เราฟังกันไหมนะไม่แน่หรอกนะของแบบเนี้ย ไม่เชื่อใจเราเหรอ ไม่ใช่ชื่อใจเคยหัดดูเล่น คบกันมากี่ปีจำวันครบรอบได้ไหม จำได้ 29 กุมภา นั่นแหละ อะไรเงี้ยเนี่ย ประมาณนี้ เล่นใหญ่ประมาณเนี้ยแบบว่าเคยเจอนะ อ่ะเนี่ยยากแล้วเราเคยผ่านมาแบบ 2 ช่วงชีวิตที่เราโตขึ้นแล้วกับเรายังเด็กอยู่อะ ตอนเด็กก่อน เพ้อฝันนะเนาะแบบมีความรักครั้งแรกเราก็อยากจริงจังนู่นนี่คือเราแบบทุ่มทุกอย่างให้เขานู่นนี่อะไรเงี้ยวันหนึ่งแค่เราจะไปแบบหยิบโทรศัพท์เขามาแบบเล่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเขาไม่ให้เราเล่นพูดแบบนี้เลยอะพูดแบบเมื่อกี้เลยอะ ไม่เชื่อใจเราเหรอ ไม่ใช่ชื่อใจเคยหัดดูเล่น คบกันมากี่ปีจำวันครบรอบได้ไหม จำได้ ตอนนั้นเหมือนโทรศัพท์เราแบตหมดอะไรเงี้ยแล้วเราแบบไฮเปอร์อะมือมันอยู่นิ่งไม่ได้เราก็แค่แบบหยิบมาแบบอะไรอย่างเงี้ย พอเราเจอเขาเล่นใหญ่มาขนาดนั้นอะเรายอมไงด้วยความที่เป็นเด็กโง่อะตอนนั้นอะสุดท้ายตอนเลิกกับแฟนคนนั้น ก็จริง ก็จริงๆมีมาตลอด เฟียร่าผู้มากับแฟนหนุ่มที่ทำให้ชายไทยหลายคนถึงกับประท้วงว่าช่วยอย่าทำให้มาตรฐานมันสูงไปกว่านี้เลยครับพี่แต่ไม่แน่นะอาจจะเคยโดนเช็คโทรศัพท์แล้วเล่นใหญ่ใส่แฟนก็ได้ ประเด็นคือไม่มีขอดูเขาแต่แบบดูไปเลย ๆ ชิลเลย ชิวคุณบอลดึงมีนอีกแล้วคุณบอลทำดีอีกแล้ว บอลมีนะมึงทำมาตรฐานสูงเกินไปแล้ว ไม่ใช่คือเขาคือเราอยู่จนเรารู้แล้วว่า ไม่น่า ด้วยระยะเวลาที่คบกันด้วยแหละ ไม่น่าจะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบว่า
ก็จะแบบแกล้งเป็นว่าไหนขอดูหน่อยดินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ดูไปเลยอะไรเงี้ย ชิลไม่มีความร้อนเนื้อร้อนตัว ไม่ค่อย และสุดท้ายกับน้องมะปรางคนสวย ถึงจะดูเป็นคนสบายๆมีเงาเนี่ยแต่ถ้ามีเรื่องให้สงสัยเข้าเมื่อไหร่คงจะอันตรายไม่ใช่น้อยเลยนะคนเนี้ยทำตัวดีๆนะครับน้องบอกใครวะ นั่นแหละว่ากันด้วยเรื่องการเช็คมือถือ ในใจก็จะแบบกูเรียน acting มากูดูออก ดูอ มี อก อะไรแน่ๆเราก็จะแบบเราจะไม่ล้าวฉานตรงนั้นเลยอะเราจะต้องแบบเป็นนักคิดมึงนอนเมื่อไหร่เจอไหมเป็นนักคิด อ๋อคือวางแผนในการแอบดูสมมติเราเปิดมือถือเขาได้เหรอ ก็จับนิ้วว่าแปะดิเป็นนักคิด แต่ถ้าเกิดว่าขอดูหน่อยดิก็ได้ดูดิ อันนี้คือ acting ซิทคอมมากแบบได้โน่ไม่มีดูออก แต่มันจะเป็นไงมันจะฟิลไหนฟิลหงุดหงิดปะ งุนหงิด นิดนึง แต่ก็แบบก็ดูดิไม่ไว้ใจอะไรบีอ่ะเอ้ยไม่ไว้ใจอะไรอ่ะ เล่นใหญ่ เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยใช้กันทั้งโลก เล่นใหญ่กับใช้กันทั้งโลก แต่หนูเป็นพวกแบบถ้าสมมติว่าเจอคนที่แบบพูดดีๆอ่ะจะยอมเว้ยงงมาก อยากดูก็ดูสิตาเอง เรามีทริคในการเช็คโทรศัพท์ โอ้ยอันนี้สาวๆน่าจะอยากฟังนะสาวๆน่าจะอยากฟัง ก็คือผู้ชายที่มันเจ้าชู้ว่ามันรู้ว่าเราเช็คใช่ปะเวลาเขาคุยกับคนอื่นเขาก็จะลบตลอดลบตรวจไงก็ไม่เจออแล้วคิดว่าเราจะเกิดความเชื่อใจเฮ้ยตรวจทีไรก็ไม่เจอตรวจทีไรก็ไม่เจอไม่ตรวจละไม่เราอย่าเผลอกาดอย่าตกอย่าให้เขารู้ว่าเดี๋ยวจะเจอเรา เพราะเขาจะลบมีอะไร ไป3 วันไงก็เลยกลับมาจะมีอ่ะ เนี่ยชัด ไอ้นี้ชัดเลย ไม่ต้องขอดูแล้วการนี้ไม่ต้องขอดูแล้วทะเลาะกันเลย อีกครั้งหนึ่งอะ อีก โตแล้ว โตแล้วเขาก็ขอเหมือนกันว่าเรื่องเช็คโทรศัพท์เนี่ยตอนแรกยังไม่รู้จักกันมาก ไม่รู้ว่าไผ่เป็นผู้หญิงแนวไหนสไตล์อะไรยังไง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเรื่องเช็คโทรศัพท์ขออย่าให้มีได้ไหมมันงี่เง่ามากเลย ไม่เช็คก็ไม่เช็คจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิด แค่สัญญากับตัวเองไว้ว่าครั้งเนี้ยกูจะไม่โง่อีกแล้วเพราะก่อนหน้านี้แบบใครมาบอกอะไรก็บอกเฮ้ยไม่จริงหรอกมึงมันไปกับเพื่อนนั่นแหละแล้วพอมันมีการตกลงกันอย่างนี้แล้วเราให้สัญญากับตัวเองอ่ะมันเลยเหมือนสบายใจอ่ะแล้วเราไม่อยากเช็ค ไม่อยากเช็คแล้วก็เนี่ยคบมา 5 ปีก็ไม่เคยเช็ค มันจะมีช่วงหนึ่งที่เคยดู แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ดูดีกว่าอะไรเงี้ย ดูแล้วมันไม่ได้อะไรถูกไหมหรือว่า ดูแล้วเหมือนเราก็มีคำถามอยู่ดีว่าแบบเขาก็ยังรักเราอยู่ดีว่าวะทำไมอ่ะก็ หมายถึงก็เลยไม่ดูเลยเพื่อความสบายใจ ก็เลยแบบไม่ดูเลยไม่ดู ไอ้โอ่งโชคดีนะ ไม่แต่เคยดูไปแล้วไง เอาละเอาทีเดียวแล้วเขาไม่สุดใจเขาเคลียร์จริง ก็หลายทีอยู่อ่ะหมายถึงว่า นั่นแหละกลับมาตอบคำถามตัวเองว่าแบบดูแล้วถ้าเจอแล้วแบบยังไงต่อวะเจอแล้วก็ต้องเลิกเหรอหรืออะไรอยู่อย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหมมันรู้สึกว่าเอ้ยทุกวันนี้ถ้ามันไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนักหนา ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ช่างมัน คือมะปรางเนี่ยก้าวข้ามไปถึงจุดที่เลยการเช็คมาแล้ว แต่เพราะมันต้องผ่านการเช็คมาก่อนมันถึงจะก้าวผ่าน ต้อง ได้ เช็คถึงจุดหนึ่งที่แบบสุดท้ายมาเก็ตว่าความสัมพันธ์เราดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเช็คไว้นะครับ คนดู ไว้ถึงคนดูหรือใคร คนดูทุกคนครับ อ๋อ นี่พื้นฐานเป็นคนบอกแล้วว่าเป็นคนไม่ขี้หึง ถ้าบอลจะดูของเราอ่ะ ถ้ามาดูเราจะเล่นใหญ่ เขาไม่ขอดูหรอกแต่เราก็จะแบบว่าดูทำไมอ่ะไม่ใช่คือพี่ต้น ไม่รู้มันมีอะไรไหมมันมีอะไรไหม เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็น คือเราอะทำรายการหาคู่ ต้องบอกก่อนว่าเฟล่าทำรายการ ใช่รู้ไหมใครโสดใช่แล้วคอนแทคมันเยอะมาก เราต้องคุยกับผู้ชายเยอะมาก เยอะมากในคอนแทคเพื่อน1,000 กว่านี่คือผู้ชายประมาณ900 กว่าแล้ว คุยนี่คือคุยเชิงลึกเลยนะก็แบบเป็น ใช่ถามว่าเป็นยังไงสดงานแค่ไหนนู่นนี่นั่นความรักเป็นยังไงนู่นนี่แล้วมันเคยมีครั้งหนึ่งคนหนึ่งเด้งมาว่าแบบว่าอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ อ๋อดูนอกเหนือราย อี การ นี่เป็นคนแบบเก็บอาการไม่อยู่เลิกละ รีบปัดขึ้น แต่เรารู้แล้วว่าเขาเห็น อ่า ใจแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นใจยังไงว่าเขาจะเข้าใจผิดเปล่าวะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบไม่ทำอะไรนะคือเหมื แต่ อน เหตุการ ว่า ณ์นั้นเขาก็ไม่ คือเหมือนแบบไม่ถามไม่แบบมาเช็คนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกลายเป็นเราต่างหากที่แบบร้อนใจแบบจะคิดอะไรปะวะนู่นนี่อะไรเงี้ย มีไหมว่าแบบหลังๆถ่ายรูปแล้วแบบไม่แต่งให้แล้วนะไปแต่งเอง โมโหพานอะไรมีก็ไม่มีนะ ไม่มี แล้วถ้าเขาจะเช็คเราอะ เช็คดิ เอ้ยแต่เมื่อกี้คำว่าตอบเช็คดีนี่คือแบบจริงมากเลยนะ
รู้สึกว่าแบบ ใช่ กูไม่มีอะไร สวนได้เลย เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรอ่ะ ฝากบอกแฟน เช็คดิ ปัจจุบันเขาได้เลย ว่าเรารับรู้ได้ถึงความแบบเช็คได้เลยสบายใจ อ่า น้องฟ้าไผ่ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะเราเห็นสายตาอยู่เมื่อกี้ที่แบบเช็คดิสดใสมากจะเริ่มระแวงก็ตรงนี้จะเริ่มระแวงก็ตรงนี้ถ้างั้นพี่ก็ขอโทษด้วย ไม่หรอก เขาก็จะมีความรู้สึกนะ คิดกลับกันว่าแบบถ้าเขามาเช็คมือถือเราอาจจะคดีเยอะกว่าเขาก็ได้นะเว้ย เราก็เลยแบบเราก็ควรไม่ควรไปเช็คของเขาอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะผู้หญิงอาจจะแบบมีคนเข้าหาเยอะกว่า อะไรอย่าง มา นั้น เตาะอะไรเยอะกว่า ก็เลยแบบเฮ้ยเราก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องอยากมีสเปซตรงนี้เหมือนกัน ถ้าเวลาผมจะขอเช็คใช่ไหม เฮ้ยเชื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยเชื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยเชื่ออะไรเนี่ยคือแบบข้างในคือไม่ชัวร์แบบเรายังไม่ได้คลีนอะไรอย่างเงี้ย เคยมีเพื่อนที่แบบอันนี้เล่าสู่กันฟัง มันบอกว่าทุกครั้งเวลาจะเมมชื่อพวกเนี้ยจะขึ้นด้วย K หรือลูกค้า แล้วไปดูมือถือมัน K เต็มเลย โอ้โห นี่เคยทำเหมือนกันไม่เมมชื่อว่าแบบแม่แล้วเราก็แบบแม่อีกแล้วไม่รับดีกว่าแบบเป็นอดีตนะคะ อดีตที่เราคุยถึงอดีต เราต้องเข้าไปดูในนี้ด้วย โทรเข้าโทรออกแดดมัม มาปา แล้ว สะดุ้ ดู ง แบบ ปาสะดุ้ง แดดจริงเปล่าแดดมันเบอร์อะไรเมมไว้ แดดโทรมาบ่อย มันรักพ่อขนาดนั้นเลยเหรอวะ ดูดิ เอาไปเช็คที่หลัง เราต้องถี่ถ้วน กาดอย่าตกทำไมชื่อเนี้ย โทรมาตอนที่แบบไม่อยู่กับเราตลอดเลย หรือว่าตอนอยู่กับเราเขาไม่รับชื่อนี้ แม่อีกแล้วไม่รับดีกว่า ไม่เจอไม่มีอะไรก็เราจะได้รักแฟนเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยบ้าเราไปสงสัยเขาทำไมเขาเป็นคนดีจะตายเรานี่อะไรอย่างงี้ เราจะได้รักแฟนเรามากขึ้นเวลาเราไม่เจอ ฟังแล้ว เราก็รักแฟนเรามากขึ้น ฟังแล้วเหนื่อยแทน เหนื่อยแทนมากเลยอะคือถ้าเป็นแฟนสไปซ์คือมอบตัวเถอะ ก็ต้องถามตัวเองว่าแบบเราอยากจะเลิกเขาแล้วเหรอ ถ้าสมมติว่า คือมันก็ไม่เสมอตัวขนาดนั้น จริงคือการที่ดูมันคือแบบ 90-20 90-10 แล้วอะว่าแบบถ้าดูแล้วเจออะเราจะยังไงต่อไปวะแล้วถ้าดูแล้วเราไม่เลิกอะคนที่อมทุกข์คือเรานึกออกปะแล้วถ้าเราดูแล้วเราไม่บอกเขาว่าแบบเราเจออะไรอะคนที่เก็บก็คือเราก็จะไม่มีความสุข ไม่เห็นก็ไม่นึกถึงไม่คิดถึงอะไรเงี้ยก็แบบไม่ดู แต่ถ้าอยากเลิกแบบไม่ไหวคนเนี้ยดูทุกวันเลยเดี๋ยวก็เจอแล้วก็หาเรื่องทะเลาะก็เลิกเลย คือเราผ่านอะไรมาเยอะไงจนเราปล่อยวางแล้วเรื่องผู้ชายกับการกดไลค์การเตาะการพิมพ์อะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติ เราแค่ขอเขาว่าไลค์รูปได้อยากทักใครทักไปได้ แต่ว่าเล่าให้เราฟังหน่อยเราอยากรู้มาเมาส์มอยกัน ความสัมพันธ์เราอะมันเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน มันก็เลยจะมีความแบบใจดีว่ะ แล้วเขาเล่าไหมเขาก็เล่า เล่า เฮ้ยมันเล่าได้เลยแบบเฮ้ยเธอนี่ทักคนนี้ไปว่ะน่ารักดี เล่า จริงเหรอ แล้วพอมันเล่าแบบเนี้ยพอมันบริสุทธิ์ใจสุดๆอะ เฮ้ย มันกลายเป็นเรื่องสนุกของเราสองคนนะเธอคนนี้น่ารักทักไปหน่อยดี เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร หางตากูเห็นแวบๆเลยนะหางตากูเห็นเลยเมื่อกี้ตอนบิ๊กก็นั่งปกติพอแบบเนี่ยอยากทักใครทักไปนี่เรื่องสนุกเราแบบเฮ้ย แปลกมากเลยเนี้ย เราถือว่าใจกว้างนะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนดูแล้วกู จะไปทำเลยไม่ได้ อยู่ดีๆนั่งเล่นอยู่เฮ้ยใจดูดิเขาทักนะสวัสดีครับตายนะเราบอกเลยนะตายหานะคือมันต้องเกิดความไว้ใจกันก่อนนะโดนแฟนกระทืบมาอ้างรายการกูไม่เอานะแล้วไปดูเมนอินแบงค์มานี่เขาบอกเขาทำได้ไม่เอานะไม่เอาตายนะเราบอกเลยนะตายหานะ ไอ้เรื่องเช็คมือถือแฟนสุดท้ายแล้วอ่ะง่ายๆเลย มันคือพื้นฐานคือความเชื่อใจ แต่อีกเวย์หนึ่งที่คนพบก็คือเขาไม่ตรวจมือถือกันนะที่ ก็มีหลายเคสที่ หยิ แบบ บขึ้นมาคือเขายังมี private life ของกันและกันอยู่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวมันเขาไม่ดู สุดท้ายมันไม่มีปัญหาหรอกถ้าไว้ใจกันจะไปดูก็ได้ แต่สุดท้ายพอเขาไปดูแล้วมันไม่มีอะไรเขาก็ไม่ดูเองแหละเขาก็รู้ว่ามันเป็น private ของเรา เราตรวจแล้วเรามีความสุขไหมในความเป็นจริง หรือบางทีเราสู้ไม่ดูไปเลยดีกว่า แล้วก็ความสัมพันธ์เราก็ราบรื่นต่อไป ใช่เพราะว่าบางทีไอ้แค่แบบเล็กถ้าเรารู้สึกว่าเห็นแค่เล็กๆน้อยๆแล้วเราทำใจไม่ได้อะ ก็ลองดู เหมือนที่ยกตัวอย่างแหละเอดส์ไม่ตรวจก็ไม่เจออะ ถ้าไม่ตรวจก็ไม่เป็นร่างกายก็ยังแข็งแรงดีอยู่อะ นั่นแหละครับก็หวังว่า Made in Blank เนี่ยจะช่วยไปเติมเต็มช่องว่างในของคุณผู้ชายได้ อะไรที่คุณไม่เข้าใจอะไรที่คุณอยากรู้ส่งมาได้เลย เราแหวกแนวไหม
ขอกด dislike เอาไหม มันจะมาเยอะเอานะมันจะมาเยอะเอานะ หรือกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากไปด้วยหรือแม้แต่จะอยากแชร์ให้แฟนเห็นก็ได้ คือบางทีเราไม่อยากพูดกับแฟนตรงๆ แชร์ EP นี้ให้มันดู จริง แล้วก็ จริ แท็ ง กชื่ ผมว่า ย่ง อัน นี้ เนี้ย ก็เป็นไป work ได้นะ เป็นไปได้ แล้วก็ถ้ามีอันไหนรู้สึกว่าประเด็นเนี้ยมันตรงใจที่เราอยากจะบอกแฟนแต่เราขี้เกียจบอกเองกูมีปัญหา ส่งลิงก์แปะลิงก์ไปเลย ใครที่รู้สึกว่าคุยกับแฟนแล้วเดี๋ยวแบบประเด็นนี้แล้วแบบคุยแล้วเราเสี่ยง ก็ไม่ต้องเสี่ยง พวกเรามาเสี่ยงให้คุณแล้ว ไปแล้ว subscribe มีนาคมด้วย มีนาคม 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 เจอกันนะจ๊ะ